ใครที่อยากใส่นาฬิกาสปอร์ตแล้วรู้สึกว่ามันใหญ่เถอะทะเกินไปต้องดูคลิปนี้ครับสวัสดีครับผมที่จัดรายการทำแมชชีนมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับคือพอขึ้นชื่อว่านาฬิกาสปอร์ตเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเรือนใหญ่เนาะอันนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่นะเพราะว่ามันต้องแบบออกแบบมาเพื่อให้อึดถึกทนมากกว่านาฬิกาปกตินะครับเพราะฉะนั้นตัวเรือนก็ต้องหนาขึ้นตัวกระจกก็ต้องหนาขึ้นนะครับเคสแบ็กที่จะต้องป้องกันก็จะหนาขึ้นโดยเฉพาะนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาดำน้ำเนี่ยยิ่งจะต้องมีสัดส่วนที่ใหญ่ขึ้นไปหมดเพราะว่าเขาต้องทนต่อแรงดันน้ำได้ดีนาฬิกาดำน้ำจึงมีขนาดที่ใหญ่แต่ด้วยความสวยของนาฬิกาดำน้ำเนี่ยมันก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยชื่นชอบโดยเฉพาะผู้ชายนะผู้หญิงเนี่ยก็ชอบนาฬิกาสปอร์ตหลายคนแต่ว่าก็มันใส่ไม่ได้อะก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับดังนั้นโดยเฉพาะ Rolex เนี่ยหลายๆคนจะรู้สึกว่าแบบไปลองมาไม่รู้กี่ทีตัดสินใจไม่ได้สักทีหนึ่งเพราะว่าใส่แล้วทำไมมันไม่สวยใจนึงก็อยากจะซื้อเก็บเงินได้แล้วเตรียมตัวจะไปซื้อแล้วพอไปลองแล้วปรากฏว่าแบบใส่แล้วมันดูเทอะทะดูเกะกะไปหมดบางคนก็ฝืนนะก็ไปซื้อมาใส่ ที่ผมไปคุยมาหลายๆคนเนี่ยบางคนก็แบบใส่แล้วก็ด้วยความที่มันใหญ่แล้วมันหนากว่าที่เราคุ้นเคยเนี่ยใส่ไปชนนู่นชนนี่บ้างเปิดประตูไปชนไปขูดกับรถบ้างไปขูดกับกระเป๋าบ้างหรือว่าใส่แล้วก็รู้สึกหนักรู้สึกรำคาญสุดท้ายก็ถอดเก็บอยู่ในตู้เซฟก็กลายเป็นของที่ไม่ได้คุ้มค่าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าของถ้าเราได้ใช้งานบ่อยๆเนี่ยความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่ามันเป็นของที่คุ้มค่าแม้มันจะแพงก็ตามนะครับแต่ของที่ไม่ได้ใช้มันคือของแพงยกเว้นว่าโอเคเราซื้อมาลงทุนเราซื้อมาเก็บเราซื้อไว้เก็บไว้ขายในอนาคตหรือเราจะซื้อไว้ให้ลูกหลานของเราอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับคราวนี้เรามาดูกันว่าแล้วคนที่ข้อมือไม่ใหญ่อย่างเงี้ยแล้วอยากใส่ Rolex Sport ให้สวยเนี่ยแล้วจะทำยังไงผมมีบางรุ่นมาให้เพื่อนๆดูครับแล้วผมว่าเพื่อนๆควรจะไปลองด้วยตัวเองจริงๆนะครับเรือนแรกเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงเนาะก็คือเรือนนี้ครับเรือนนี้คือ Yacht Master 37นะครับก็ตามชื่อเลยนะครับคือเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง37มิลนะครับปกติในการสปอร์ตมันก็จะเริ่มต้นที่40มิล41มิลหรือบางเรือนอย่าง Explorer 2 ก็จะเป็น42มิลนะครับแต่สำหรับคนที่รู้สึกว่าแบบข้อมือบางข้อมือเล็กหนุ่มๆหรือว่าสาวๆก็ได้นะผมแนะนำให้ลองเรือนนี้ดูครับเพราะด้วยความที่เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเขาเล็กลงจาก Submariner ปกตินะ Submariner ถ้าเป็นรุ่นปัจจุบันเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นอีกเป็น41มิลใช่ไหมครับ Submariner รุ่นก่อนหน้านี้หรือที่ขอบฟิล์มเนี่ยแม้จะเล็กกว่าแล้วเนี่ยแต่ก็อยู่ที่ประมาณ40มิลแต่เรือนเนี้ย37มิลหายไปอีก3มิลนะ3มิลเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบเวลาเราดูสเกลมันเล็กจัง3มิลมันแทบไม่มีผลอะไรพอมันเป็นสัดส่วนของนาฬิกาเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางที่หายไป3มิลเนี่ยเวลามันอยู่บนข้อมือมันเล็กลงค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวลักทูลักนะครับลักทูลักของเรือนนี้จะอยู่ประมาณสัก43-44มิลซึ่งถ้าไปเทียบกับนาฬิกาสปอร์ตอย่าง Submariner เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ47มิลเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งเส้นผ่าศูนย์กลางทั้งลักทูลักที่มันสั้นลงด้วยเนี่ยมันทำให้เวลาอยู่บนข้อมือเนี่ยมันดูเล็กลงแต่สิ่งที่ผมชอบจริงๆนะอันนี้เรายังไม่พูดถึงหน้าตาหรือว่าดีเทลของ Color Combination นะเรามาพูดถึงตัวเคสก่อนสิ่งที่ผมชอบจริงๆของ Yacht Master ก็คือนี่ครับคือความบางคือมันเป็นนาฬิกาสปอร์ตที่แบบบางได้ใจจริงๆอ่ะมันบางมากคือยิ่งไปเปรียบเทียบกับพวกแบบ Submariner อะไรพวกนี้จะรู้เลยว่ามันบางกว่ากันเยอะมากๆนะครับเพราะว่าจุดประสงค์ที่เขาทำได้บางขนาดนี้เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาดำน้ำเขาก็ไม่ได้มาเล่าให้ฟังนะแต่ว่าคำว่า Yacht Master มันคือเป็นเหมือนเป็นผู้ควบคุมเรือยอชต์เจ้าของเรือยอชต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องลงไปดำน้ำลึกไงมันก็อยู่บนผิวน้ำอาจจะว่ายน้ำเล่นบ้าง snorkeling บ้างดำลงไปดูปะการังบ้างแล้วก็ขึ้นมาจิบแชมเปญหรูๆบนเรือมากินซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยบนเรือยอชต์เพราะฉะนั้นมันคือไลฟ์สไตล์ของความหรูหรามันไม่เหมือนซับมารีเนอร์ซึ่งแบบเฮ้ยฉันเป็นนักดำน้ำฉันลงไปดำลงไปลุยนาฬิกาต้องอึดต้องทนใช้งานได้ดีลงไปลึก300เมตรก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยมันคือคนละจุดประสงค์กันเพราะฉะนั้นถ้าสังเกตดูเนี่ยยอชมาสเตอร์ก็เลยเป็นนาฬิกาที่หรูพอมันเป็นหรูเนี่ยมันคือเกิดจากอะไรบ้างอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของวัสดุที่ใช้อย่างเรือนนี้เป็นทูโทนซึ่งเป็นโรสโกซึ่งผมว่าเขาทำออกมาได้แบบได้สวยหรูมากๆนะครับเนี่ยข้อกลางนะครับเป็นสายแบบออยสเตอร์นะแต่ข้อกลางก็จะเป็นโรสโกนะครับรวมกับตัวขอบนะครับตัวขอบทั้งหมดก็จะเป็นโรสโกตันๆทั้งชิ้นเลยนะถ้าเปรียบเทียบกับ Submariner เนี่ย Submariner ในรุ่นปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นเซรามิกคราวนี้ตัวด้านในเนี่ยเขาก็ยังทำความเป็นนาฬิกาสปอร์ตได้ครบถ้วนก็คือว่ามันจะต้องดูเวลาได้อย่างชัดเจนนั่นคือฟังก์ชันหลักของนาฬิกาที่เป็นกลุ่มสปอร์ตนะคือจะต้องทำหน้าที่ของมันได้ชัดเจนมาก
เพราะฉะนั้นตัวหน้าปัดเขาจะเป็นดำที่เรียกว่าดำด้านนะครับมันก็เลยจะทำให้มันมองเห็นได้ง่ายมากถ้าเพื่อนๆเทียบกันนะดำด้านกับดำเงาเนี่ยดำด้านเวลามองหน้าปัดเนี่ยมันจะดูแบบได้ง่ายกว่ามันจะไม่มีแสงสะท้อนที่เข้ามาแยงตานะครับตัวขอบนะครับก็จะเป็นขอบเมื่อกี้ที่บอกเป็นขอบโรสโกลด์แต่เป็นขอบที่หมุนได้ทั้ง2ทิศทางเป็น bi directional นะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นนาฬิกาดำน้ำอย่างที่บอกเขาเป็นนาฬิกาที่เอาไว้แบบจับเวลาทั่วๆไปแต่ไม่ถึงกับต้องจับเวลาที่ลงไปดำน้ำใช้ถังออกซิเจนเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำมาให้หมุนได้ทั้ง2ด้านนะครับตัวล็อกด้านหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือเป็นล็อกแบบ2ชั้นนะครับโดยที่เรือนนี้ก็จะเหมือนสำลีเดิมที่ว่าเขาจะมี Easy Link นะครับ Easy Link ก็คือว่าเราสามารถขยับเนี่ยมันจะมีกลไกอยู่ข้างในซึ่งเราทำให้ยืดสายออกมาได้5มิลลิเมตร5มิลลิเมตรก็คือนิดเดียวครึ่งเซนนะครับแต่อันนี้เป็นข้อดีมากๆสำหรับคนที่แบบสมมุติอยากจะใส่เวทสูทลงดำน้ำนิดนึงอ่ะแล้วนาฬิกามันจะต้องอยู่ข้างนอกเวทสูทใช่ไหมเราก็เลื่อน Easy Link ตัวนี้ออกมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราใส่ทับเสื้อได้เลยปกติเราจะใส่บนข้อมือแบบพอดีใช่ไหมครับพอเราต้องใส่เวทสูทมันอาจจะต้องทำให้นาฬิกาหนาขึ้นมาเพื่อให้ใส่ได้เพราะฉะนั้นเราปรับที่ Easy Link เนี่ยมันจะออกมาอีก5มิลมันก็จะใส่กับเวทสูทได้เลยนะครับหรือแม้กระทั่งสมมติเราใส่ไปแบบเที่ยวทะเลอยู่ชายหาดอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าอากาศมันร้อนเพราะอากาศมันร้อนเนี่ยผิวหนังเราจะขยายตัวแล้วรู้สึกว่ามันอึดอัดไปนิดนึงเนี่ยเราก็สามารถขยับ Easy Link เนี่ยแล้วก็ทำให้เราใส่ได้สบายมากขึ้นนะครับอันนี้คือข้อดีมากๆนะคือมันเห็นมันเป็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่ผมว่าด้วยความที่ Rolex เขาทำเพื่อ professional จริงๆเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับว่าเขาดูว่าการใช้งานจริงอ่ะมันมีอะไรบ้างแล้วมันทำให้ใช้งานได้ง่ายแล้วทุกอย่างที่ทำมันก็ดู solid มากๆครับ feeling จับไปเนี่ยการปิดล็อกอะไรทุกอย่างเนี่ยถ้าเพื่อนๆใครสัมผัส Rolex เดี๋ยวจะรู้เลยว่าทุกอย่างมันแบบมันดูแน่นมันดูเนี้ยบมันดูเป็นของที่มี quality สูงมากๆนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดู37มิลบนข้อมือของผมกันนะครับและนี่คือ Rolex Yachtmaster 37นะครับเป็น2กษัตริย์นะเรียกว่าเป็น Rose Gold กับ Steel นะครับบนข้อมือของผมนะครับข้อมือของผมเนี่ยเส้นรอบวง 6.75 นิ้วเนาะ37มิลเรือนเนี้ยถ้าผมมองว่าผมเคยใส่นาฬิกา40มิล41มิล42มิลมาก่อนเนี่ยอันนี้มันดูเล็กนิดหนึ่งแต่ถามว่าใส่แล้วดูเนียบไหมเนียบมันกลายเป็นว่าผมใส่ได้แล้วก็เป็นนาฬิกาสปอร์ตที่ใส่แล้วเนียบเพื่อนๆดูความบางของเขานะคือมันไม่ได้เหมือนนาฬิกาสปอร์ตอันนี้มันเหมือนกึ่งว่าเดทจัสซึ่งขยับมาทางสปอร์ตนิดนึงแต่ยังไม่ได้เป็นสปอร์ตเต็มตัวขนาดนั้นเพราะฉะนั้นมันใส่แล้วมันจะหรูคือถ้าเพื่อนๆนะบางคนที่บอกว่าข้อมือเล็กกว่าผมนะสมมติข้อมือมัน 6.2 นิ้ว 6.5 นิ้วเนี่ยผมแนะนำให้ไปลองไซส์37นี้เลยเราอาจจะเจอแบบโอ้โหรู้งี้ซื้อตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นไซส์นี้นะ37มิลคือสำหรับผมเนี่ยผมว่าถ้าผมไม่ได้ต้องการจะแบบไปดำน้ำจริงๆไปลุยจริงๆหรือเข้าป่าหรืออะไรเงี้ยแล้วต้องการนาฬิกาที่มันแบบมีเรือนเดียวแต่ว่าสามารถไปได้หลายโอกาสหน่อยคือใส่ไปงานใส่อยากให้หรูหราอะไรเงี้ยก็ยังพอได้อยู่อาจจะไม่ได้เนี้ยบถึงนาฬิกาที่เป็นเดรสจ๋าๆนะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นโรสโกลด้วยเนี่ยมันก็ยังมีความหรูหราอยู่นะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยคืออยากจะไปใส่สมมติจะไปออฟโรดจะไปแคมปิ้งจะไปอะไรอย่างเงี้ยจะไปลุยน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็ไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างคุ้มค่าในแง่นี้นะแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยมันจะได้ภาพเหมือนแบบสปอร์ตแมนหรือว่าเป็นภาพแบบอึดถึกทนอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ได้เป็นนาฬิกาสปอร์ตเต็มตัวขนาดนั้นนะครับโอเคแล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าข้อมือประมาณผมหรืออาจจะใหญ่กว่าผมนิดนึงแต่ว่ารู้สึกว่า37มันดูเล็กไปหน่อยมันดูไม่ค่อยบึกบึนไม่ค่อยแมนเลยอะไรเงี้ยผมก็แนะนำอีกเรือนหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากเช่นกันนะครับก็คือเป็น Tudor Black Bay 58นะครับ Tudor Black Bay 58เนี่ยเราเคยทำคลิปไปแล้วเพื่อนๆลองไปตามดูได้นะคร่าวๆแล้วกันนะก็คือเป็นนาฬิกาที่มันมีความเป็น Vintage Inspiration อยู่เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเคสนะครับตัวขอบเบเซลนะครับที่เหมือนเหรียญด้านข้างนะครับตัวสายนะครับที่ทำเป็นเหมือนรีเวทนะครับยิงรีเวทด้านข้างอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือไซส์นะครับไซส์อยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลาง39มิลก็คือยังเล็กกว่านาฬิกาสปอร์ตในปัจจุบันหลายรุ่นนะครับอย่าง Submariner อย่างที่บอกก็เป็น41มิลไปแล้วอันนี้ก็ยังเล็กกว่าอยู่2มิลนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากแล้วมันเป็นเอสเตติกของความวินเทจก็คือเม็ดมะยมเนี่ยเขาไม่มีบาร์พอไม่มีบาร์เนี่ยทุกอย่างมันเลยดูเป็นนาฬิกาวินเทจเลยนะครับแต่ว่าสามารถใส่ได้เหมือนนาฬิการุ่นใหม่ทุกประการนะครับทนอึด
ถึกลุยได้กระจกเป็นซับไฟร์แต่ว่าได้ฟีลลิ่งของนาฬิกาเก่าถ้าใครๆอยากได้นาฬิกาวินเทจแต่ยังไม่พร้อมกับการเสี่ยงของการแบบเสียหายเงี้ยหรืออยากจะไปใส่ลุยได้จริงๆอยากไปลงน้ำทะเลได้จริงๆอยากไปปีนเขาได้จริงๆผมแนะนำให้ลองดูตัว Black Bay 58นะเขามีหลายสีนะมีทั้งสีดำสีน้ำเงินเป็นบรอนซ์ก็มีซึ่งสวยมากๆด้วยเช่นกันนะใครอยากได้นาฬิกาทองแต่ไม่ได้อยากจ่ายเงินหลายๆล้านหรือว่าไม่ได้อยากได้ทองคำขนาดนั้นแต่อยากได้อะไรที่มันดูแบบเป็นสีทองเงี้ยลองไปดู Black Bay 58 Bronze นะครับสวยมากเช่นกันครับและนี่คือ Black Bay 58 บนข้อมือของผมก็สังเกตดูนะทุกอย่างมันก็จะดูหนาขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าสเปคเขาก็จะถ้าเป็นเรื่องของการกันน้ำเนี่ยก็จะสูงกว่า Yachtmaster 37นะครับก็คือเขาจะกันน้ำอยู่ที่200 เมตรเนาะโอเคคราวนี้เดี๋ยวมาเทียบกันให้ดูนะว่าไซส์มันต่างกันขนาดไหนเนี่ยถ้าเห็นอย่างนี้จะรู้แล้วมันต่างกันค่อนข้างเยอะนะโอเคแล้วเพื่อนๆอาจจะถามว่าแล้วถ้าเทียบกับ Submariner ล่ะมันจะต่างกันเยอะไหมเอา Submariner แต่อันนี้จะเป็น Submariner ที่เป็นฟิล์มนะครับก็คือ16800ก็จะเป็นรุ่นที่เรียกว่า transitional model ก็คือจะเป็นกลางเก่ากลางใหม่ก็คือได้ aesthetic ได้ความงดงามแบบในการ vintage แต่ว่าได้เครื่องได้กระจกซับไฟร์ได้อะไรที่มันเป็นมาตรฐานของรายการรุ่นใหม่แล้วก็คือใส่ใช้งานได้จริงๆนะครับก็สังเกตดูว่า31กับ40มิลก็จะต่างกันพอสมควรนะครับคือถามว่าถ้าเกิดเป็นผมจะเลือกอันไหนเนอะคือถ้าวันไหนถึงบอกเป็นวันไหนคือถ้าวันไหนผมแบบอยากจะลุยหน่อยอยากจะแบบ vintageนิดนึงแต่งตัววินเทจแล้วก็อยากจะได้นาฬิกาที่มันดูไม่ตะโกนอยากได้นาฬิกาสปอร์ตที่มันเรียบๆหรือผมไปทะเลผมไปเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องเลือก16800เรือนนี้นะครับอันนี้คือเรียบมินิมอลคลาสสิกไทม์เลสแน่นอนนะครับแต่ราคาก็สูงกว่านะครับแต่ถ้าเกิดวันไหนผมอยากจะแคชชวลมากๆแล้วผมอยากได้อะไรที่มันแบบมีสีขึ้นมานิดนึงหรือว่าวันนั้นผมใส่สีฟ้าสีน้ำเงินซึ่งปกติผมชอบใส่สีฟ้าสีน้ำเงินอยู่แล้วนะครับผมก็เลือกนาฬิกาที่เป็นหน้าปัดน้ำเงินเรือนนี้คือมันไปได้หมดเลยอะสมมุติผมใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนก็ใส่เรือนนี้ไปก็จะแมทช์มากๆเช่นกันนะครับแต่ถ้าบอกว่าถ้าผมจะต้องการความหรูขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่ายังไม่ได้ดูกรีดกลายมากนักไม่ได้ดูเดรสซี่มากนักเนี่ย Yachtmaster 37มิลก็เป็นคำตอบเช่นกันนะครับอย่างที่ผมบอกนะสำหรับผมเนี่ยผมใส่ได้แต่ผมอาจจะรู้สึกว่าสำหรับข้อมือ 6.7 นิ้วเนี่ยมันยังดูเล็กไปนิดนึงแต่ถ้าใครที่ข้อมือเล็กกว่านี้ต่ำกว่า 6.5 นิ้วขึ้นไปเนี่ยผมว่าคุณน่าจะใส่มันได้สวยมากๆเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะนาฬิกาเนี่ยมันมีหลากหลายเราอย่าไปโฟกัสกับรุ่นที่ฮิตอย่างเดียวมันอาจจะดีสำหรับคนอื่นมันอาจจะดีสำหรับหลายๆคนแต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราก็ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นผมว่านาฬิกาเนี่ยเลือกซื้อให้ถูกไซส์เลือกซื้อให้เหมาะกับเรามันเหมือนเราใส่รองเท้าอะเราใส่หลวมไปมันก็ไม่ดีเราใส่คับไปมันก็ไม่ดีนาฬิกาก็เป็นเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปดูแค่เฉพาะรุ่นอย่าไปดูแค่เฉพาะความดังความฮิตหรือราคาอย่างเดียวอย่างเงี้ยลองเปิดใจแล้วลองดูนาฬิกาหลายๆแบบหลายๆไซส์นะครับเพื่อนๆจะได้เจอเนื้อคู่ตัวจริงที่จะอยู่กับเราไปตลอดนะครับครับสำหรับวันนี้ผมนิดจากรายการทำให้ชินต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ